ฮัลโหลแล้วก็กลับมาอีกครั้งแล้วนะคะกับ After Office with me นะคะ วันนี้ก็หยุดยาวก็เลยกลับมาอยู่บ้านกลับมาชลบุรีนะคะบ้านที่รักของเรานะคะและแล้ววันนี้ก็ไม่รู้จะทำอะไรนะคะก็เลยคิดว่าจะไปอัปเดตคาเฟ่ใหม่ๆในชลบุรีจริงๆอาจจะไม่ใหม่ก็ได้แต่นี่ไม่ได้กลับบ้านมานานก็เลยจะมาอัปเดตนิดนึงว่าจะไปเที่ยวคาเฟ่กันดีไหมอะไรอย่างนี้นะคะก็เดี๋ยววันนี้ก็จะไปกับมัมมี่นะคะโอเคค่ะไปกันเลยค่ะกระดานถอดเกิบนะคะก็ถึงจะสั่งที่นี่มีแต่มีอาหารมีอาหารคาวไหมคะไม่มีมีเฟรนช์ฟรายอย่างเดียวมีเฟรนช์ฟรายอย่างเดียวโอเคมีเฟรนช์ฟรายกับเค้กค่ะงั้นเอาเป็นเฟรนช์ฟรายก่อนก็ได้หนึ่งค่ะฮัลโหลชิวๆกับกาแฟยามบ่ายกลางทานน้ำตกชันตะเถนจะมาสรุปรีวิวนะคะรีวิวร้านนี้นะคะถามว่าร้านนี้โอเคไหมร้านนี้โอเคค่ะก็เป็นร้านที่จัดสไตล์แบบแฟมิลี่ครอบครัวมาได้ในตอนช่วงบ่ายจริงๆถ้าใครอยากจะแบบออกฟิลแบบว่าให้มันดูแบบอะไรดูแบบชิวๆสบายคนเดียวหรือว่าแบบเงียบๆพักผ่อนแบบเงียบๆนะคะน่าจะมาตอนเช้ามากกว่าเพราะว่าพอตกตอนบ่ายคนก็จะเริ่มเยอะแล้วก็มีเด็กๆมาเล่นตรงแถวๆน้ำด้วยอะไรเงี้ยส่วนราคาขนมแล้วก็กาแฟเนี่ยถือว่าเป็นราคาที่ถูกนะคะแล้วก็รสชาติกลางๆค่ะไม่ได้แย่แต่ก็แบบก็ไม่ได้แบบถึงกับดีมากเลยขนาดนี้ก็กินได้ก็ชิวๆเย็นๆนะคะแล้วก็ที่นี่ถ้าใครชอบถ่ายรูปแนะนำค่ะที่นี่ตรงแถวน้ำตาลแถวแบบลำธารเดินเข้าไปลึกๆอีกนิดนึงก็คือสามารถที่จะถ่ายรูปแบบ private ได้นะคะมีพื้นที่ถ่ายรูปนะคะถ้าใครที่ชอบสายเขียวมาถ่ายรูปที่นี่ได้ค่ะถึงแล้วนะคะตอนนี้มาลึกมากหุ้ยแบบสายเขียวที่แท้ทูค่ะอันนี้อยู่หนองขามนะคะอันนี้มันน่าจะเชื่อมกับแหลมฉบังได้เฮ้ยคือแบบเข้าป่าจริงๆค่ะคือเมื่อกี้ก็เลือกมาทางที่เป็นแบบไฟเขียวอะไรอย่างเงี้ยแบบข้างทางก็จะมีแต่สวนสับปะรดสวนต้นเขาเรียกนะแบบไล่สับปะรดไม่สวนไล่สับปะรดไล่แบบเป็นต้นมะพร้าวเยอะๆอะไรเงี้ยก็เลยเลือกมาทางนี้ไม่ได้มาทางหลักแต่แบบลึกมากครึ่งชั่วโมงถึงจากร้านเมื่อกี้นะคือแบบไม่ได้กลับไปเข้ามอเตอร์เวย์กลับมาเข้าเส้นหลักแทนกลับมาเข้าเส้นข้างในแทนเพราะคิดว่ามันน่าจะชิวๆกว่าแต่ก็แอบลึกแล้วก็แอบงงๆคือไม่มีป้ายบอกทางเลยนะหรือก็ดูไม่ทันนี่คือแบบมาตาม Google Map ล้วนๆเลยแล้วคือแบบอันนี้คือแบบสายเขียวมากนี่เองไม่รู้เลยว่าร้านเปิดหรือปิดเนี่ยหรือว่าปิดไปแล้วก็ไม่รู้ดูนี่แบบลึกมากแล้วก็แบบใครที่ชอบสายแบบเนี่ยเขียวๆสวนๆเนี่ยก็น่าจะมานะก็เอาจริงๆป่ะแบบนี่เป็นครั้งแรกที่แบบรู้แล้วแอบลึกอ่ะ
ถึงแล้วนะคะพิตต้าเฮาส์เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน Cheers เฮ้ยแบบบรรยากาศก็จะแบบเขียวที่แท้ทรูแบบลึกมากจริงๆ ต้นไม้แล้วก็รถมีไม่กี่คันนะคะ ก็จะคนละฟิลกับแบบเมื่อกี้คนละฟิลกับเมื่อกี้นี้นะคะ ลองดูค่ะเดี๋ยวให้ดูรอบๆจะเป็นคาเฟ่จะเป็นแบบสไตล์แบบสวนๆหน่อยนี่เฮ้ยเก๋อะมีคนไม่เยอะมากดูเท่าไหร่เนาะ บ้านนะอันนี้ก็จะเป็นคาเฟ่น่ารักนะคะสไตล์น่ารักเฮ้ยคือแบบน่ารักแบบตกแต่งแบบเก๋มากนี่อันนี้คืออะไรอ่ะและเราก็ถึงแล้วจากที่ดันด้นขับรถมาแบบไกลนะคะไกลลึกมากแล้วก็ไม่มีป้ายบอกทางตาม Google Map ล้วนๆพิตต้าเฮาส์ของเราค่ะ สีชังค่ะก็เจ้านี้ก็กินมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ ตอนนี้ก็ยังกินอยู่จริงๆร้านข้าวต้มปลาในชลบุรีมีหลายร้านมากแต่ว่าถ้ามาที่ศรีราชาก็จะต้องมากินร้านนี้แน่นอนนะคะอันนี้ขอข้าวน้อยนะคะก็เลยเห็นดูว่าเหมือนน้อยแต่ว่าอันนี้ตั้งอ้วนทำไมอ้วนจังก็วันนี้ก็ถึงบ้านแล้วนะคะจบไปแล้วกับการกินไปทัวร์กินคาเฟ่2 ที่นะคะแล้วก็จบด้วยการไปกินข้าวต้มปลาที่ศรีราชานะคะก็วันนี้ก็อร่อยมากแล้วก็ได้กินได้ไปนั่งร้านบรรยากาศดีๆในคาเฟ่ทั้ง2 ที่เลยนะคะก็วันนี้ก็ขอจบกับการวอล์กหรือเปล่าจะวอล์กก็ได้หรือจะเรียกว่ารีวิวก็ได้เนาะโอเค
ากจะแนะนำเองก็คือสามารถที่จะเข้ามาแนะนำได้เลยนะคะที่คอมเมนต์แล้วก็ถ้าเกิดว่าชอบหรือว่ารอวิดีโอครั้งต่อไปนะคะก็อย่า